ปลากระป๋องนะครับแต่เผ็ดเป็นน้ำยาปลาพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนครับผมอยู่กับผมแบดชาแนลครับมื้อนี้แบดสิพาพี่พี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำยาปลาพี่น้องลูกชิ้นปลาแกมกับผักหลายๆอย่างหลายแนวพี่น้องมีผักซี่ลาวแล้วก็ผักกรอบพี่น้องทั่วต้มต้นหอมต้มครับต้นหอมลวกแล้วก็กวางตุ้งลวกพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อทั้งไกลทั้งไกลครับผมในประเทศและก็ต่างประเทศมาแซ่บๆน้ำแบดครับผมมาพี่น้องมาโอ้หลายเติบปุ้นถาดพี่น้องเอ้ยแซ่บๆคือเก่าแล้วครับขึ้นยาครับของหมักน้ำพี่น้องเอ้ยอายขออนุญาตขอไปไกลๆก่อนครับผมโมโหว่าเสียงดีเสียงชัดปะต้มหนาวพี่น้องต้มไปว้อยดึงออกมาจังไงครับพี่น้องใจกดบ่ได้เอาห้องเอาเออเป็นถามเลยครับขออนุญาตไปคำเลยครับเด้อบ่ได้เอาถ้วยมาห้องกินครับเอาออกมาจังหน่อยหลายให้ดีส่งมีลูกโดดพร้อมครับแล้วเขาไม่ไก่ไม่ใช่ขนาดครับใส่ลูกโดดพร้อมหัวพริกผงพร้อมเป็นน้ำยาปลากระป๋องนะครับแต่เผ็ดเป็นน้ำยาปลาพี่น้อง
ก็คือ
ออนุญาตพี่น้องเติมใหญ่ขึ้นหน่อยเห็นแล้วไม่พี่น้อง
เอาอืมโอ้ว่ามันบ่หมดพี่น้องเอาขอบคุณพี่น้องหลายเด้อครับเด้อที่ติดตามรับชมแบบจบคลิปครับเอาคลิปนี้ไปลาพี่น้องไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ